การมีบริการใกล้ๆเราก็ได้หมายความเพียงแค่สิ่งต่างๆที่ปลอดภัยแต่เรายังไม่ปลอดภัยด้วยเรามีกิจการหลายอย่างที่เราทำร่วมกันแล้วก็หวังว่าที่นี่จะเป็นสังคมที่มีความสุขและสนุกกับการใช้ชีวิต4 มกราคม 2309ก็จะเล่าประวัติตรงนี้ก่อนนะวันที่พญาตากตีฝ่าเรือนร้อนของพระเจ้ามันระออกจากกรุงศรีอยุธยาเพราะรู้ว่าอยู่ไปกรุงธนจะไม่สามารถรักษาอยู่ได้แล้วก็ล่องลงมาทางใต้จุดนี้แหละจุดพื้นที่ที่กรมบางกอกน้อยบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดที่กองทัพพญาตากปะทะกับกองทัพของพม่าซึ่งมีคนมากกว่าแล้วกองทัพของพญาตากก็ชนะและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อกรุงแตกใน8 เมษายน 2309คนสยามในเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่าที่พึ่งที่สำคัญคือพญาตากแล้วก็ไม่ได้ทำผิดหวังเลยเพราะพระองค์ท่านก็สุดท้ายก็นำอิสรภาพกลับมาให้กับสังคมไทยที่นี่เป็นจุดที่เกิดของจิตรกวีท่านหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านหนึ่งก็คือสุนทรภู่ที่นี่เป็นที่มีตำนานของวัดหนึ่งที่เจ้าอาวาสวัดตรงนี้ได้กำลาบวิญญาณหนึ่งที่มีพูดกันมานานคือแม่นาคพระโขนงสมเด็จโตวัดระฆังนั้นศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ต่างๆที่นี่เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้เราอยากรักษาไว้การศึกษาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะดำเนินการเราจัดให้มีพิพิธภัณฑ์พิพิธสถานเพื่อหวังว่าจะส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้ามาในพื้นที่ของศรีราชเรามีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพหลายอย่างที่เราให้นักเรียนเชิญชวนนักเรียนมาดูแล้วก็บ่อยครั้งจะมีผู้ที่บรรยายเป็นแหล่งความรู้ให้กับนักเรียนเรื่องของศาสนาก็เป็นสายตัวสุดท้ายที่เราพยายามเชื่อมโยงแล้วก็ต้องการเรียนเลยนะครับว่าโครงการที่ศรีราชจะออกไปดูแลส่งเสริมสุขภาพพระจริงๆจะทำทั้งประเทศแต่จะเริ่มต้นที่เขตบางกอกน้อยแล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากองค์พระสังฆราชเห็นด้วย4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆวิถีไทยตามแนววิถีใหม่ครับบางกอกน้อยเฟสติวัลครั้งที่ 5ได้เกิดขึ้นแล้วในปีนี้ 2565 นะครับครับผมแล้วตอนนี้ขออนุญาตทั้ง3ท่านอยู่บนเวทีก่อนครับมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันครับเชิญท่านสื่อมวลชน
ยังใหญ่ตายชาพัดจัดลายตราเพื่อหัวกลอนต้นเจือนมาส้มโรยพริกไทยโอ้เปรียบมือ